ยโอยโอ้ยสายขาดเล่นบ่โอ้ยแห้งดีเลยกูเบามันแห้งดีธรรมดาเป็นที่กว้างที่หนักกลับออกจากใจผมการหดเงินหายรายได้หมดก็มีเหตุผลอื่นพอให้ยิ่งได้ทุกอย่างกูทำสู่ความท้อด้วยปัญหายืนรออยู่รอบกายสังคมยังแก่นทำลำพังบอกว่าไออยากนำเข้าแรงใจจากเธอเฮ้ยอยากจะเคยบอกตาช่วยโทรหาได้เธอเปล่าที่เคยแลกเธออยากที่เธอเกิดแน่หัวบุญบอกพอแต่ยังขอยังเห็นรวบรวมความเข้มแข็งตัวขอแรงเบิกใจเฮ้ยรถอย่าอ้อมกอดทักเติมคนไทยอยากเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจหูบอกเอาได้โปรดอย่าอ้อมกอดทักเติมคนไทยอยากเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจหูบอกเธอคือเส้นชัยของอายโอ้พี่น้องเราชาวยุทธที่รักทั้งหลายในนิยามที่บอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยทองหัวสำรองต้องเดินด้วยน้ำตาก็บอกว่าสิเฮ็ดจังได้กันหัวใจอายบ่มีเจ้าอายเลยยอมคุกเข่าขอจะเฝ้าทิมอายได้บ่อายน้องเป็นตัวสำรองน้องเป็นคนที่สองย้ำน้องเสียใจหากวันไหนที่เขาบ่หักอายอยากให้น้องว่าอายสิซับน้ำตาให้น้องถึงตอนนี้น้องยังมีข้าวแต่สิขอเมาเรื่องเขาทั้งสองขออยู่เป็นผัวสำรองของน้องเพื่ออยู่ไอหากมือร้ายเฮ้ยเจ้าดีนะให้น้องหูว่าไอ้ที่สับน้ำตาแทงเอาเฮ้ยเจ็บจากเขาคนใดคนใดไอ้ตาทั้งหัวใจอายโยทุกอย่าง
สิสาบน้ำตาให้น้องคือตอนนี้น้องยังมีเจ้าคือสิบอกเอาเรื่องนอทั้งสองขออยู่เป็นผัวสำรองข้างนอกมองเรื่อยไปคือไรเฮ้ยแล้วเจ้ามีนาให้น้องรู้ว่าไอ้ที่สำน้ำตากันเขาได้นั่นแล้วอีหลี